สวัสดีครับไล่บัวน้อยครับเข้าป่าหาเห็ดครับผมวันนี้วันที่12นะครับตุตุลาคมพศ2561นะครับผมก็ได้มาหาเห็ดตับเต่านะครับเมื่อเช้าครับไปส่งของมาให้พี่ๆที่สั่งเห็ดตับเต่าจากเมื่อวานนะครับก็ผมไปส่งคันนี้พี่จากหาดใหญ่ครับสั่งเห็ดตับเต่าเห็ดห้าฟ้าจะไปถึงวันอังคารนะครับเลยผมเลยแคนเซิลการส่งไปเพราะว่าผมกลัวมันจะเกิดอาการเสียหายผมก็เลยมาหาอีกเผื่อว่าจะได้ของใหม่ๆนะครับโอ้เพื่อนนี่เห็นป่ะโอ้ดูโอ้เห็นไหมโอ้มันโทษวานเมื่อวานแล้ววันนี้หมดก็กิ้งไม่ไหวแล้วเก็บเห็ดพึ่งดามครับเห็ดตับเต่าเห็ดห้าครับผมนี่ครับดอกแรกเห็นไหมวันนี้ผมมาผู้เดียวนะครับเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยังขึ้นอยู่หนูเห็ดพึ่งทามนะเห็ดเต่ามันมองยากนะครับเพื่อนถ้าคนไม่รู้ที่ขึ้นนะเดินผ่านฉิบอะมองไม่รู้หรอกมองไม่เห็นนะครับมาเก็บเห็ดนำกันด้วยครับเห็นปะตุ้มๆเลยเห็นไหมกล้องโฟกัสเห็นไหมเห็นไหมนี่ดูสิมองยากขนาดไหนดูเห็นไหมโอ้โหนี่ครับโอ้กำลังขึ้นยังตุ้มอยู่บ้านเลยไหนเห็นปะดอกไอ้น้อยเห็นไหมนะนี่เห็นปะนี่ดอกใหญ่แต่ดอกนี้ดอกน้อยครับเอาโลดนี่เห็นไหมโอ้เห็นไหมมาเพื่อนดูนี่วันที่12 ตุลาครับลมหนาวก็พัดโอ้โหหนาวครับเห็นปะนู่นดูไม่รู้คนไม่รู้ก็มองไม่รู้เลยครับโอ้
เมื่อวานนี้ผมก็มาหาแล้วเมื่อวานมันยังไม่ขึ้นอ่ะเห็นไหมโอ้เห็ดพึ่งทามนะครับมีเห็ดตับเต่ามีเห็ด5แล้วเมื่อเช้าไปส่งเห็ดมาเคอรี่บอกส่งแต่ของพี่ที่ว่าติดต่อมาเรื่องเห็ด5ได้วันอังคารโอ้โหวันอังคารผมบอกงั้นผมเก็บไว้ก่อนส่งอะไรเขาติดเสาร์อาทิตย์นี่โอ้มาครับมาเจอกันครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการเข้าชมช่องและโปรน้องยูทูบนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆพี่นะฝากช่องเล็กช่วยน้อยช่องนี้ด้วยนะจ๊ะเก็บกันครับผมเห็นปะสุดยอดเลยทั้งสวยเลยเห็นดอกเก็บแข็งปังแต่ผมว่า5 วันก็น่าจะเก็บได้นะไม่รู้เราก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เรื่องการเก็บเดี๋ยวไปแกงให้กินดีกว่าทำเมนูอะไรดีเม้นมาอยากเห็นเมนูอะไรเม้นมาเดี๋ยวทำให้กินโอ้เนี่ยพรุ่งนี้มันก็ขึ้นอีกผมก็ว่าเมื่อวานนี้เราลื้อแหลกเลยเมื่อกี้เห็นแบบดูดินี่เพื่อนดูเห็นไหมโอ้โหขึ้นซะนี่ยอมเลยครับยกจัดโอ้โหถ้าคนไม่รู้มองไม่มีทางที่จะได้กินเลยเห็นไหมนี่เห็นปะโทษทีตาลายเพื่อนตื่นเต้นอีกแล้วไม่เลิกตื่นเต้นสักทีเก็บมาขนาดนี้ ยังตื่นเต้นไม่เลิกมันม่วนนะมันสะออนนี่ครับโอ้โหเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่เห็นปะเพิ่งขึ้นตุ่มๆเลยนะนี่เห็นไหมเมื่อวานไม่ขึ้นนะดูเห็นปะล่ะเห็นกันปะหรือเปล่าเห็นไหมนี่เห็นปะลกนี่โอ้สุดยอดขึ้นตรงนี้ขึ้นโอ้ยขึ้นเยอะแยะเลยเพื่อนดูโอ้เห็นไหมเราสวยขึ้นแล้วปะนี่โอ้นี่สดเลยโอ้ดูมาอุ้ยเก็บเห็ดพึ่งทามเห็ดรับลมหนาวครับเพื่อนบอกว่าทำไมที่นี่คือว่าเกิดช่วงหน้าหนาวลงอ่ะโซนที่ผมอยู่เนี่ยมันก็เป็นหน้ามรสุมอีกเห็ดก็เลยขึ้นหลายครับเห็ดขึ้นนั่นปีใหม่อ่ะถ้ามีฝนนะนี่เห็นครับเพื่อนเห็นไหมเห็นปะเห็นไหมล่ะผมยังไม่เห็นเลยแต่ที่ผมเห็นนะนี่เห็นปะเห็นยังเห็นไหมเห็นยังนี่ดูดิ
บอกแล้วเดินรีบๆอ่ะไม่ได้สังเกตอะไรไม่รู้จุดอ่ะไม่มีทางได้กินเด็ดขาดดูสุดยอดอันนี้วันที่12 ตุลาแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพก็จะเอาเห็ดผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนดูคนมาเห็ดปวกเยอะเห็ดปวกเมื่อวานผมไม่ทันครับเพื่อนก็ได้กันไปโขผมไม่ทันอีกแล้วอุ้ยนี่เพื่อนเห็นปะพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันครับผมเห็นยังนี่เห็นยังดูโอ้โหนี่ถ้าดอกอันนี้นะมองพอเห็นง่ายนะเห็นปะสดเลยปะโอ้ยมันมีรากอ่ะนี่เห็ดมันมีรากเลยนะดูเห็นปะดูโอ้ยังไงเจ๋งไหมเร็วโอ้เสียท่ามีพี่เขาสนับสนุนช่องครับสั่งเห็ดแล้วผมให้เบอร์ติดต่อหลายท่านแล้วครับก็เห็ดเนี่ยตอนนี้ผมเก็บเห็ดเรียกว่าสถานการณ์สดเลยนะครับเพราะว่ารายใหญ่เห็ดละโงกพวกนี้ผมเคลียร์เขาจบหมดแล้วอันนี้ก็จะเป็นเห็ดตามออเดอร์ที่ว่าท่านจะสั่งอะไรก็เล็กเหมือนกันที่ดูแล้วอยากทานก็ได้เลยครับแต่ว่าพอเช้าไปส่งเชอรี่มาเชอรี่ก็ส่งวันอังคารหัดใหญ่โอ้โห5 วันนี่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร5 วันแล้วเห็ดผมไปอยู่ในตู้ไม่เน่าเลยบอกพี่งั้นพี่อย่าเพิ่งเอาเลยเดี๋ยวกลายเป็นวิญญาณเห็ดคนเดินเยอะตื่นเต้นนะเพื่อนไม่คิดว่าวันนี้จะมาแล้วก็จะโดนอีกครับดูเห็นไหมมาผู้เดียวนี้ครับพายุปลอดภัยดีแข็งแรงดีครับสาวอินเดียจรบอกว่าครับมือนี้เลยละบ่าวฟูจัดการแทนครับนะถึงจะเป็นก็ติดตามกำลังใจกันนะกดลูกกระดิ่งนะเพื่อนนะพี่นะน้องๆนะจ๊ะกดเป็นกำลังใจกันฝากช่องเล็กช่องน้อยช่องนี้ด้วยนะวิถีก็ป่าเห็ดป่ามวนไม่มวนไม่รู้แล้วแต่นะแต่เราก็วิถีเราก็ชอบเนี่ยชอบแนวนี้สนุกดีต้องมากันเนี่ยมาเก็บนำกันครับรถมาคนมาเห็นปะเมื่อวานเราไม่ขึ้นไม่เห็นคืนเดียวดอกดูโอ้ยผมก็มาเพื่อเห็นไหมเห็นหรือเปล่าเนี่ยว่าข้างหน้ามีเห็ดเห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นปะอย่าลืมไปตามกำลังใจกันนะครับกดลูกกระดิ่งเลยนะผมพูดคนเดียวเขาเรียกผมบ้ากันอยู่นะคนเดินไปคนนี้เป็นอะไรเดินพูดอยู่นั่งก้มๆแล้วก็พูดอยู่กับปลากดติดตามที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้กดลูกกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะโอ้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่กดลูกกระดิ่งเพื่อนๆก็จะไม่ได้คลิปผมแล้วผมอัพคลิปเพื่ออาจจะมวนอาจจะชอบถูกใจคลิปนั้นเพื่อนอาจจะไม่ให้ชมอาจจะชมทีหลังคนอื่นเขานะถ้าชมแล้วถ้าชอบก็ถูกใจก็แชร์ด้วยนะกดลูกกระดิ่งนะฝากนิดนึงนะอย่าโกรธอย่าเคืองไม่ได้ว่าหลายหรอกแต่ว่านาน เพื่อนดูนี่เห็นปะโอ้สุดยอดเลยอะส่งให้ใครน่าจะติดเสาร์อาทิตย์หมดก็ทำเมนูกินแล้วกันเดี๋ยวกัน
พื่อนเห็นปะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูขึ้นดิเห็นปะเห็นปะดูรูปเห็นปะตาลายไปอุ้ยหลายดอกเห็นปะเห็นไหมนะเห็นยังโอ้โหนี่มันต้องมุดขนาดนี้เลยครับเราก็ไม่อยากจะแหวกเยอะทำไมผมไม่อยากจะแหวกใช่ปะหนึ่งการเชื้อตายที่กำลังจะเกิดอ่ะผมเพื่อนดูโอ้ยดอกเห็นปะเห็นปะนะเห็นยังกล้องมันจะติดขัดโทษนะครับมาผู้เดียวถ่ายคนเดียวเป็นอย่างนี้แหละเห็นยังนี่ดูดินี่โอ้เห็นไหมยังไงโอ้สวยงามเมื่อวานขึ้นมาใหม่เห็นปะเห็นไหมมันขึ้นมาเห็นปะดูเห็นปะนี่เห็นปะเห็นไหมนั่นนี่เห็นปะเห็นไหมดูโอ้โหสวยๆดอกนี่ตุ่มๆไม่น้อยเห็นปะโทษทีนะเห็นปะเห็นไหมเลยนี่โอ้โหดูเห็ดเห็ดพึ่งทามเห็ดตับเต่าเนี่ยเห็ดธรรมชาตินะครับปลอดสารเคมี100%เลยเป็นยาดีด้วยนี่ผมจะเก็บดินตัวนี้เพื่อว่าให้เขาอยู่ได้หลายวันเพื่อเพื่อนๆที่แวะมาเยี่ยมเยียนก็ได้กินกันเพราะตอนนี้ส่งให้ขายไม่ทันแล้วเพราะเป็นวันหยุดยาววันในหลวงเราอะนะอาจจะมีใครผ่านมาเพื่อนเห็นปะนี่เห็นปะ2 ดอกเห็นไหมนั่นกำลังตุ้มๆเลยนี่เพื่อนขออีก2 วันเนี่ยกำลังสวยใช่ครับ2-3 วันเนี่ยดอกมันจะเบ้งเลยแต่เรารอไม่ได้แล้วสินะเก็บโลดเราเก็บโลดนี่ดูเห็นปะมันรกนะนี่ผมให้ดูเห็ดก่อนผมจะกระสอบเลยผมไม่กล้ามาอีกก็จะเยอะเนี่ยโลนึงได้โลฟ้าก็คลิปนี้ผมจะเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าผู้คนก็เดินไปเดินมาข้าวผมบ้าแล้วนะพูดอยู่คนเดียวก็เลยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับช่องเล็บพลน้อยในยูทูบคนก็ดิ่งกันนะครับก็ดิ่งที่สำคัญมากเลยเพื่อนนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะไม่ได้แล้วครับคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อนๆนะฝากช่องเล็บพลน้อยด้วยนะจ๊ะพี่น้องอะไรเพื่อนๆด้วยน้องๆด้วยพี่ๆด้วยทุกคนเลยนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าจะให้ทำเมนูอะไรเม้นมาใต้คลิปนี้จะทำให้ดูไป